รือยังลูกสวัสดีค่ะลูกเพจที่น่ารักทุกท่านวันนี้มากับลุงพลมาที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการเป็นแหล่งตลาดทะเลที่ใหญ่ที่สุดใกล้กรุงเทพที่เวลาที่คนไทยได้กินอาหารทะเลส่วนมากมาจากตรงนี้ใช่ไหมลุงพลเขาบอกอาหารทะเลที่นี่สดแล้วก็ถูกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมวันนี้มาเที่ยวนะอันนี้เป็นปูสดไม่ดังเนี่ยเนี่ยมาถ่ายรายการคุณผู้ชมนี่ของทะเลสดเลยนะฮะมีทุกอย่างทั้งกระเทียมทั้งมะนาวมะนาวลูกละ7 บาทนะลุงนะครับครับนะคะลูกละ7 บาทนะคะคุณผู้ชมและพริกขี้หนูขีดละ20ลุงใช้พริกขี้หนูแบบไหนอ่ะใช้ปนกันครับมันก็เป็นขี้หนูสวนบางทีก็เป็นพริกของเนี่ยครับแล้วแต่อย่างแล้ววันนี้มีซื้อไปหรือยังนี่ก็แกะให้เสร็จเลยอันนี้แกะแล้วครับอันนี้70ของใหญ่นี่ปูเนี่ยคุณผู้ชมปูนี่กั้งแก้วที่แกะแล้วมีไหมที่แกะแล้วมีไหมไม่มีนะคะลุงซื้อไปอย่างกั้งเดี๋ยวเราเดินดูก่อนเดี๋ยวดูที่เขาแกะแล้วเพราะว่าแกะลำบากไม่ถูกแกะลำบากมากมีปลาหมึกนะคะคุณผู้ชมปลาหมึกนี่เขาจะมีขายน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะลุงพลนี่มาตลาดนี้เนี่ยซื้อมากี่ปีแล้วตั้งแต่เปิดร้าน16 ปี16 ปีต้องมาเยือนตลาดนี้ตลอดเลยนะคะที่นี่จะถูกกว่าตลาดสำโรงครับตลาดสำโรงก็รับจากที่นี่ไปค่ะนี่มีผักเนี่ยคุณผู้ชมสดจริงๆค่ะคือสดจริงๆนี่ปลาอะไรอันนี้ปลากระพงครับนี่ปลาทับทิมนี่คือปลากระพงนะคะปลาทับทิมที่ว่าไปทำเนี่ยปลาทับทิมนะแพงเหมือนกันนะแพงเหมือนกันนะอันนี้เป็นทับทิมทะเลครับจะไม่ขาวแล้วที่ลุงพลทำอยู่ใช้ทับทิมทะเลแบบนี้เลยแล้วปลากระพงก็แบบนี้เลยค่ะแต่ปูที่ตัวใหญ่ไม่ได้มีปูแม่น้ำโอ้โหนี่หอยแครงสวัสดีจ้าโชคดีรวยโอ้หอยแครงใหญ่มากคุณผู้ชมหอยแครงใหญ่มากแล้วเพื่อนแครงนี่ลุงซื้อจากที่นี่หรือเปล่าโม่เองเลยอันนี้ปลาอะไรคะปลานิลมันจะถูกเนาะอันนี้ปลาอันนี้ปลานิลครับปลานิลแต่ที่ร้านลุงพลไม่ได้ใช้ปลานิลเพราะว่าปลานิลมันถูกเนาะข้างถนนขายยากเลยเดี๋ยวตัวเล็กตื่นเป็นเรื่องจะได้หอยแครงใหญ่มากเลยลุงที่ร้านมีขายไหมคะที่ร้านจะใช้ตัวกลางๆนะใหญ่มันไม่อร่อยหรอกนะปลาหมึกรวมแต่ว่าส่วนมากที่เอาไปขายตามมีของแยกต่างหากเมื่อกี้เห็นกุ้งแห้งจะซื้อไปใส่น้ำปลาหวานกินกับมะม่วงนะฮะกุ้งแห้งร้านไหนเดี๋ยวให้ลุงพาไปโอ้นี่คุณผู้ชมนี่หัวหมูนะคะลูกละ2 บาทอันนี้ลูกเท่าไหร่ลูกละ2อู้เจ้านี่น่าซื้อน่าซื้อผิวบางเชียวเนี่ยมาด้วยกันเหรอผิวบางเอาต้นที่ร้านของลุงพลใช้ปูแบบไหนอ่ะสวัสดีเจ้าค่ะขายดีๆรวยเป็น100 ล้านนะเจ้าค่ะลุงพลที่ร้านใช้ปูแบบไหนแพงอะโลตั้ง1,200ก็ไปทำอะไรกันสวัสดีเจ้าค่ะจะแน่นนะครับจะแน่นคือตรงนี้จะมีปูไข่แล้วมีปูกระเทยจะไข่น้อยอันนี้1,300
โลนี่มีกี่ตัวคะลุง ลุง แพงชิบหาย ต้องมีสามตัว แหมมาเกียร์พาด้วยเหรอเนี่ย วันนี้ควงลุงพลมาเที่ยว เลย นี่ควงเลยนี่แอคชั่นเลยแอคชั่น ที่หลังหนูพี่หายไปดูนะ เดี๋ยวลุงพลเขิน หนูถ่ายให้ ไม่เห็นฉันเลย ลิงก์ถ่ายให้ แต่พี่ต้องกดกล้องมาทางนี้ยังไม่ได้กดมา ถ่ายพี่ก่อนถ่ายกับกล้องหนูได้ส่งให้ถ่ายกันขอด้วยตัวจริงสวย ขอบคุณค่ะรวยเป็นร้อยล้านรวยเป็นร้อยล้าน สวยนะคะวันนี้มาเดินแล้วก็เชื่อว่าเห็นตัวจริงวันนี้ไม่เห็นแบบพี่ลังอ่ะไม่ใช่จริงจังสวยตายน่ารักแหมตัวจริงนี่สวยจริงๆเลยนะเนี่ยมันเจอจะดมไม่ดมแล้ว รวยกันเป็นร้อยล้านรวยกันเป็นร้อยล้าน อาบุ๋มถ่ายรูปเจ้ถ่ายรูปให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรวยค่ะโอ้โหคุณผู้ชมแม้กระทั่งของหวานก็มีเขารับที่นี่ไปขายกันนะคะเนี่ยคุณผู้ชมมีเฉาก๊วยด้วยเนี่ยเฉาก๊วยถุงเท่าไหร่เนี่ยพี่เนี่ยโอ้โหถุงเบอร์เริ่ม30 บาทลุงบอลซื้อวัดแตงจ่ายเธอ ดีครับ ถุงเดียวพอค่ะสวัสดีเจ้าค่ะเฮงๆรวยๆนะเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะเจ้าสัวมาต้องให้เจ้าสัวจ่ายเธอด้วยบางสวยมากนะแม่ค้าก็สวยแซ่บเดี๋ยวถึงกุ้งแห้งตรงไหนลุงพลบอกเลยคะเอาไม่ได้แล้วเหรอคะ ตรงนั้นก็มีกัน ตรงนั้นหมู มีแต่ อ่ะก็เดินไปทางนั้นเดินดูอุ้ยน่าเที่ยวเนาะตลาดนี้อ่ะ อันนี้เป็นท่าเรือที่ข้ามไป เอาไปดูนิดนึงค่ะไปดูนิดนึงค่ะข้ามไปที่ไหนนะคะลุงพล บางพระสมุทรเจดีย์ครับ แล้วเธอเกิดขับรถไปเลยได้ไหมคะ ได้ครับขับรถจะต้องไป เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายหลังเสร็จจากทำอาหารร้านลุงพลแล้วจะไปถ่ายพระสมุทรเจดีย์ ครับ อันนี้นั่งเรือไปเท่าไหร่คะลุงพลขา ไม่ ต้อง เคยนั่ง อยู่ประตูอยู่ปากน้ำ16 ปีมาตลาดนี้16 ปีไม่เคยนั่งเรือเลย ไม่เคยครับ เดี๋ยวมีเวลาจะพาลุงนั่งเดี๋ยวเราไปชมตลาดกันก่อนสวัสดีเจ้าค่ะโชคดีนะคะโชคดีนะเจ้าค่ะวันนี้มาช้อปปิ้งไปไลฟ์สดค่ะกุ้งแห้งเจ้าที่ลุงบอกอยู่ตรงไหนนะ ที่บัญชีที่ยืนที่เขาถ่ายรูปตรงนั้นนะเป็น อ๋อ ของต้นโต อ๋อ20 บาทลูกตก4 บาท อันนี้อะไรมายงชิดถึงแม่ลุงมาซื้อก็ซื้ออาหารทะเลอย่างเดียวที่ไม่งานหรือไม่ยังไงโอ้โหขนมนี่เขาเป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยคือแบบว่าเราต้องตามรอยเจ้าเนาะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท้าทองกีบม้าในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเราก็จะทำเนี่ยนี่ฝอยทองแล้วก็ทองหยิบทองหยอด
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะคุณพี่คะ134 100เดียวได้ไหมไม่ได้ไลฟ์สดอยู่จะซื้อไงเนี่ย50แล้วนี่100นึงเป็น200 3ถุงแล้วแล้วขายถุงแล้วคุณพี่ยังละถุงจ้ะอย่างละถุง150อันนี้ทั้งหมดจะ200ไม่ได้เหรอได้จริงเลยลุงจ่าย วันนี้พาเจ้าสัวมาให้ลุงจ่าย150คือเราตามรอยเจ้าไงก็เลยต้องกินเท้าทองกีบม้าพี่ดูแบบบุพเพสันนิวาสเนี่ยอันเนี้ยต้นขนมนี้นะคะมาจากเท้าทองกีบม้าในละครบุพเพสันนิวาสสมัยอยุธยานะคะซึ่งเขาทำแล้วก็150ขอบคุณมากค่ะเจ้านี้เยอะกว่าเจ้าโน้นอีกตรงนี้นะคุณผู้ชมเขาก็จะมีน้ำแข็งใสนี่ถุงเท่าไหร่อ่ะพี่ขายถูกมากเลยถุงละ20 บาทเองน่ารับประทานด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นถ้วยๆเอาไหมลูกเอาไหมเดี๋ยวดูมะม่วงดีกว่าโลละ15เองมะม่วงเปรี้ยวลุงใช้พันไหนไปทำยำ ใช้ อ่ะ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้เอา จะเปรี้ยวแล้วจะกรอบ แล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่พันอะไรคะคุณพี่ขาไปทานไม่เห็นพันอะไรเจ้าคะมะม่วงเปรี้ยวค่ะมะม่วงเปรี้ยวถ้าแรดอันนี้ใช่ไหมอยากกินมะม่วงแรดลุงเลือกให้หน่อยเสียเอาแบบมันแรด2 โล40เอา2 โลแล้วมะม่วงอย่างนี้ค่ะไปทำอะไรคะลุงไหนเปรี้ยวเนี่ย ยำก็ได้ครับแต่ว่าเนื้อข้าวเหนียวกรอบ เอาแรดดูอ่ะแรดมันอร่อยเอา2 โลลุงเลือกให้หน่อยเอาแบบมันผมมาซื้อมะม่วงไปยืนของลูกใหญ่เลยนะมันแพงเลยตอนเนี้ยมะม่วงถูกก็กินมะม่วงนี่พันยักษ์มะม่วงพันยักษ์เดี๋ยวจะเป็นตู้นี้น้ำปลาหวานนะเดี๋ยววันนี้เราทำน้ำปลาหวานลุงเลือกไว้2 โลลุงซื้อละมุด20ซื้อละมุดโลละ20ลุงซื้ออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะมะไฟอันนี้มะไฟแหละเอาละมุด20ชิมเนี่ยอร่อยสวยเอาละมุดลุงเลือกเสร็จเลือกเละๆไม่เอากรอบๆเขาไม่เลือก เขาไม่เลือกนะคะไม่มีเละลูกสวัสดีเจ้าค่ะได้เจ้าค่ะขอถ่ายรูปเจ๊แล้วเจ๊ตัวจริงสวยว่ะในทีวีเนอะสวยมากอ่ะ เมื่อไฟนี้ไปทำน้ำปั่นได้ปะ ไม่เข้าใจจ้ะเจ๊ไม่รู้ทำได้เหรอ มีเม็ดอ่ะเนาะ เดี๋ยวนะกลับกล้อง1 2 ตัวจริงสวยมากอ่ะฟ้าถ่ายให้หน่อย อร่อย จานไหมครับ อย่าไปทำน้ำปั่นมันทำไม่ได้ไง ได้ดี เจ๊ไม่เอาพวกไฟเหรออร่อยนะ ซื้อมะม่วงไปตั้ง2 โลแล้วเดี๋ยวจะให้ลุงพาไปซื้อกุ้งแห้งจากน้ำตาลปี๊บจะไปทำไอ้นั่นน่ะน้ำปลาหวาน
ถือได้เท่าไหร่ครับ ผมช่วยถือเขา ถือ เยอะแล้ว ได้ ตอนเช้าที่เยอะนี่ครับ วันนี้พาเจ้าสัวมาต้องเป็นเจ้าสัวถือเยอะ ที่แม่จะกินแน่ ๆไม่เอาลุงเคยซื้อกินไหมนะแมลงวันถ้าเคยเดี๋ยวจะให้ลุงจะชิมเดี๋ยวลุงพาไปนะคะจะซื้อน้ำตาลปี๊บแล้วก็กุ้งแห้งจะไปทำน้ำปลาหวานกินกับมะม่วงเพราะว่าไปซื้อเยาวราชชุดละ100แพงมาก หัวหอมพริกขี้หนูด้วย ที่ขนูสวนใช่ไหมเอาที่ ไอ้ที่เด็ดเมื่อกี้ กินมุกกับที่เรามาทางนี้แล้วนะครับ ไปทางนี้นะแล้วก็เดี๋ยวถึงแล้วลุงบอกกันละกันคุณผู้ชมเนี่ยเวลาเขารับไปขายเขาก็มารับจากที่นี่นะคะตลาดปากน้ำที่มีทุกอย่างค่ะอาหารสดคนมันเดินกันเยอะซื้อหอมนี่ทำลุงจ่ายถุงหนึ่ง20 บาทดูให้ด้วยจะไปทำน้ำปลาหวานอะไรอีกน้ำตาลปี๊บแบบไหนอะที่ทำน้ำปลาหวานทำน้ำปลาหวานนะลุงพล จะมีแท้กับไม่แท้ เอาอย่างแท้ อืม ได้ แล้วก็พริกขี้หนูใช่ไหมหอมพริกขี้หนูแค่นี้เองใช่ไหมลูกเดี๋ยวไปทำโชว์ไปทำอันนั้นใช่ไหมคะน้ำปลาหวานนะลุงพลอันไหนอร่อยเอาตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆไม่เอาทำน้ำปลาหวานเท่าไหร่180 ค่ะ ทำไมแพงเป็นโลหรือว่าครึ่งโล เส้นนี่ไง 2 ขีดฮะ อันนี้วาง ไม่เอาอันนี้ไม่เอามันใส่น้ำปลาหวานไม่อร่อยต้องอันนี้ เนื้อค่ะอร่อย เดี๋ยวเดินออกทางนี้เพราะตรงนี้เราเดินแล้วมันอะไรเดี๋ยวต้องซื้อพริกขี้หนูนะนี่คุณผู้ชมส่วนแม่ที่ลุงใช้จะเป็นกุ้งขนาดไหนคะไม่ทำไมเราไม่ก็ไปส่งคะคุณลุง เรามาซื้อเองตอนครับ เอาสมบัติให้มันพูดบ้างคนเดียวนี่ก็มีทุกอย่างแปะกล้วยอะไรก็มีเลยมาเลยค่ะทั้งหมดให้ด้วยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะมาจะได้รู้ว่ามาไอ้นี้ถ้าส่งให้เพื่อนก็ไม่เชื่อว่ามาเดี๋ยวถ่ายคุยไว้นะเดี๋ยวถ่ายพี่หน่อยไอ้พี่แกตัวดำไปเลยพี่ก็ตัวขาตัวโชคดีนะคะโชคดีขอบคุณมากพี่นี่แล้วส่งให้พี่มีต้องเดินไปร้านนู้นอีกนิดถึงต้มปลาหมึกนะจ๊ะให้ลองราคาจอมมะนาวใส่น้ำปลาหวานก่อนละมะนาวขายไงลูกเท่าไหร่ไปละ5 บาทนะอุ้ยแพงเสียดายตังค์น้ำปลาหวานเนี่ยก็ใส่มะนาว
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะรวยๆเป็นร้อยล้าน ลองลื่นนะคะ ยกไปทำอะไรโอ้ใจวดาตัวน้อยน่ารักน่ารักแม่น่ารักแม่สวัสดีค่ะควงมาถ่ายทอดสด ควงลุงพลมาถ่ายทอดสดอ๋อโอ้ยลุงพลใส่กันเยอะแยะข้าวผัดปูนี่มันแพงมากเลยนะ อันนี้โลละ860ครับ ที่ลุงใส่ในข้าวผัดนะ ครับ แล้วมีกำไรเหรอ ดีครับนิดนึง ใส่ตั้งเยอะแยะ คุณผู้ชมแพงนะ ที่ลุงใส่ในข้าวผัดปูอ่ะ ครับ โอ้ยแล้วลุงขายจาน150เริ่มเลย แล้วปลาหมึกไข่ที่ลุงซื้อตรงไหนอะกับปลาหมึกค่ะ ยาดีดี คือปลาหมึกไข่ของร้านลุงพลก็คัดมาแบบเนื้อแน่นๆนี่ปลาโอ้โหแพงมากเลยนะแพงมากเลยปลูกแพงมากเลยคุณผู้ชมอ้าวฝนตกแล้วนี่ฝนลงไหมแล้วฝนลงไหมแล้วค่ะคุณผู้ชมจากที่เดิมใช่ไหมคุณลุงพลต้องให้ลุงจูแล้วล่ะนี่นะอันนี้นะคะนะจุดไรอ่ะบรรยากาศดีนะคะลุงพลโอเค สวัสดีค่ะ ลูกเพจที่น่ารัก เดี๋ยวไปทำอาหารกันค่ะ